หนังของชาว3นิ้วเมื่อวานนี้ทางเพจ Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเขาโพสต์ภาพและข้อความทุกคนคะรอบพิเศษดูหนังกับป้าเจี๊ยบ112ที่เซ็นทรัลมหาชัยบัตรราคา100 บาทฟรีกระเป๋าผ้าลายพิเศษสุดเอ็กซ์คลูซีฟฟรีป๊อปคอร์นขนาด46ฟรีน้ำอัดลมโอ้โหนี่ฮะรถแรกแจกแถมนะฮะทุกคนคะเช็คระดับความเหงากันค่ะระดับความเหงาขั้นสูงสุดนครศรีธรรมราช1ที่จังหวัดบุรีรัมย์มียอดจอง1ที่ ลำปาง0ที่ต้องมีลูกศรชี้ดูนะครับเพื่อหาไม่เจอใช่ มาดูหนังอีกเรื่องหนึ่งครับ มาดูหนังอีกเรื่องหนึ่งหนังของชาว3นิ้วนะฮะก็เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ทางเพจ Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเขาโพสต์ภาพและข้อความทุกคนคะรอบพิเศษดูหนังกับป้าเจี๊ยบ112ที่เซ็นทรัลมหาชัยบัตรราคา100 บาทฟรีกระเป๋าผ้าลายพิเศษสุดเอ็กซ์คลูซีฟฟรีป๊อปคอร์นขนาด46อะไรออนนะฮะฟรีน้ำอัดลมโอ้โหนี่ฮะรถแรกแจกแถมนะฮะ วันที่8มิถุนายนสมุทรสาครค่ะนี่ดูหนังกับดูคุณทางเพจเขาบอกว่าดูหนังกับป้าเจี๊ยบนะเขาเรียกว่าป้าเจี๊ยบนี่ฮะป้าเจี๊ยบ112ที่อ๋อ112ที่นะฮะดูหนังกับป้าเจี๊ยบ112ที่โอ้หนังดีด้วยนะฮะคนเขาแบบเฝ้ารอดูกันเรื่องอะไรครับผมเรื่องนี่ฮะอันเนี้ยอะไรอะศรัทธาอะไรอะอำนาจศรัทธาอนาคตอะไรเนี่ยตั้งชื่อมันอาจจะแบบดูเป็นไม่ใช่หนังแอคชั่นอะเป็นสารคดีนะฮะเป็นสารคดีก่อนหน้านี้เนี่ยเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเขาก็นำเสนอข้อมูลซึ่งค่อนข้างจะตรงข้ามกับสาวกด้อมส้มนะฮะด้อมส้มเนี่ยโอ้โหบอกประมาณว่าหนังเรื่องนี้คนแห่กันไปดูนะฮะคนจองอะไรกันเยอะแยะนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางเพจเขาบอกเลยนะฮะเขาบอกว่าทุกคนคะสำหรับรอบฉายหนังธนาธรวันแรกวันที่6นะฮะในกรุงเทพเวลาบ่าย2ยอดจองถล่มทลายสูงถึง9คนแล้วค่ะ9 คนเปิดที่เพจเขาเคยลงนะฮะนี่เขาบอกยอดจอง9คนนะฮะเมื่อวันก่อนเนี่ยเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรแล้วเขาไปดูเพราะเดี๋ยวนี้จะไปดูหนังเนี่ยมันจองได้ทางแอปไงใช่ไหมแล้วเขาก็จะบ่งบอกเลยว่ารอบฉายนี้เรื่องนี้นะรอบนี้วันนี้คุณสามารถจองได้ที่นั่งไหนได้บ้างส่วนที่นั่งไหนที่มีคนจองแล้วก็จะทำเครื่องหมายให้ดูนะทีมงานขึ้นมาให้ดูสิฮะขึ้นมาให้ดูสิฮะที่เขาบอกอะสำหรับรอบฉายหนังธนาธรวันแรกวันที่6ในกรุงเทพเวลา 14 นาฬิกายอดจองถล่มทลายสูงถึง9คนแล้วค่ะนะฮะเห็นไหมแล้วก็จะเป็นผังที่นั่งนี่โอ้โหก็จะขึ้นได้เห็นไหมเขานับไอ้ตรงเก้าอี้สีเทาๆอ่ะที่กากบาทไว้ที่กากบาทนั่นคือมีคนจองแล้วนับได้9ที่นั่งนับได้9ที่นั่งเมื่อ2 วันก่อนอันนี้เมื่อ2 วันก่อนนะฮะอันนี้มาให้ดูนะฮะวันนี้อาจจะแบบเต็มหมดแล้วก็ได้ แล้วก็เมื่อ1 วันก่อนนะฮะทุกคนคะเช็คระดับความเหงากันค่ะระดับความเหงาขั้นสูงสุดนะครับเขาก็ไปเจาะผังที่นั่งโรงหนังในเมืองต่างๆนะฮะมีมหาชัยนะฮะมหาชัย1ที่บนสุดบนด้านซ้ายนะครับนครศรีธรรมราช1ที่จังหวัดบุรีรัมย์มียอดจอง1ที่ลำปาง0ที่แล้วก็มีตัวหนังสือนะฮะต้องมีลูกศรชี้ดูนะครับเพื่อหาไม่เจอใช่ มีตัวหนังสือตัวหนังสือนี่
ดูหนังคนเดียวและทั้งโรงมีคนเดียวนะฮะระดับความเหงาขั้นสูงสุด โอ้โหโอ้เพจนี้มันแสบจริงๆวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนี่มันแสบจริงๆนะฮะ คือก่อนหน้าเนี่ยคือก็จะมีแถลงข่าวเปิดตัวหนังเรื่องนี้ฮะก็ธนาธรไปพูดโอ้โหแล้วก็เขาจะถ่ายรูปเวลาเขาถ่ายรูปพวกด้อมส้มเขาจะถ่ายรูปเหมือนกับมีคนไปต้อนรับไปฟังการแถลงข่าวเยอะแยะใช่ไหมชู3 นิ้วเขาจะหามุมไว้ชู3 นิ้วแล้วก็ถ่ายจากด้านหลังนะโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะแต่มาดูยอดจองจริงๆแล้วก็มีทำเสื้อด้วยมีทำเสื้อนะอะไรบอกว่าเหมือนกับโซเอาอะไรที่นั่งเต็มนะฮะเพจนี้ก็บอกว่ามันเต็มที่ไหนล่ะมันเต็มที่ไหนนะอันนี้ก็นำเสนอข่าวเกี่ยวกับโลกบันเทิงให้ฟังกัน2 เรื่องกองถ่ายหนังฮอลลีวูดกับหนังสารคดีของพี่ธรเขานะฮะอันนี้โลกบันเทิงฮะหรือข่าวบันเทิงข่าวบันเทิงอะไรที่มันลงหนังผมก็ว่ามันเป็นข่าวบันเทิงขำๆนะฮะนี่คนมีอย่าไปคืออย่าไปเหยียดอย่าไปแซะหนังของพี่ธรก็เลยฮะเพจฮะเพราะว่ามีหนังหลายเรื่องบางทีก็คนดูหลอมแหลมก็มีใช่ไหมก็มีหนังหลายเรื่องไม่ต้องหนังของพี่ธรหรอกหนังฮอลลีวูดก็มีหนังไทยบางเรื่องก็มีที่คนดูน้อยๆนะคนดูน้อยๆก็มีนะแต่นี่มันเปิดตัวไงเปิดตัววันแรกวันที่6ไงวันที่6 มิถุนายนคือวันพรุ่งนี้แล้วนะวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยมันควรจะแบบใช่ไหมไอ้รอบที่เหงาของหนังทั่วไปเนี่ยมันก็คือเข้าโรงมาแล้ว2-3 อาทิตย์4 อาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็ท้ายๆมันก็ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับมีคดีความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเขารายงานนะครับว่าศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนัดฟังคำพิพากษาคดีมาตรา 112 ของนายเพชรธนกรปัจจุบันนี้อายุ21แล้วก็นายบีมนัทกรปัจจุบันนี้อายุ20ที่ต้องบอกปัจจุบันเพราะว่าคดีนี้เนี่ยเกิดขึ้น20 ธันวาคม 2563ตอนนั้นเนี่ย2 คนนี้ก็ประมาณอายุ17นะฮะ17-18ผ่านมาแล้วก็ประมาณ3 ปีนะฮะก็ตอนนี้คดีนี้เข้าสู่การพิจารณาของศาลเยาวชน2 คนนี้เป็นแนวร่วม3 นิ้วถูกดำเนินคดีจากการเข้าร่วมกิจกรรมแต่งครอปท็อปเดินห้างสยามพารากอนเนี่ยนะฮะก็ตอนนั้นนะฮะคดีนี้มาจากการที่กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมจัดกิจกรรมใครๆก็ใส่ครอปท็อปหรือว่าแต่งครอปท็อปเดินห้างพารากอนรณรงค์ยกเลิกมาตรา 112นี่นะฮะแล้วก็คนพวกนี้บอกว่าชุดที่เขาใส่นั้นมันไม่ผิดกฎหมายหลังเกิดกรณีของสายน้ำถูกดำเนินคดี 112 จากการใส่ชุดครอปท็อปแล้วก็เขียนข้อความบนร่างกายของสายน้ำเนี่ยไปแต่งตอนนั้นอยู่แถวสีลมแนวร่วมม็อบ3 นิ้ว7 คนนะครับถูกแจ้งความเอาผิดไว้ที่สน.ปทุมวันแกนนำ5 คนก็มีเพนกวินมีรุ้งมีไม้พานุพงษ์จาดนอกมีเบญจาอปันแล้วก็พวัตฮิรันพลถูกฟ้องต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ส่วนคดีของเพชรและบีมถูกฟ้องที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเมื่อ26 พฤศจิกายนปี 64 2 คนนี้เนี่ยวันเกิดเหตุใส่ชุดแบบนี้ไปร่วมกิจกรรมนะฮะชู3 นิ้วถ่ายรูปแล้วก็เพชรเนี่ยในส่วนของเพชรชูป้ายกระดาษมีข้อความปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ยกเลิกมาตรา 116 112 แล้วก็ชู3 นิ้วนี่นะฮะของ5 คนก่อนหน้านี้เนี่ยถูกฟ้องด้วยเหตุผลเดียวกันที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบพยานมีการนัดสืบพยานเพิ่มเติมวันที่2 สิงหาคมนี้แต่ของ2 คนนี้ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนัดอ่านคำพิพากษาในคดีนี้นะครับนี่นะฮะก็ติดตามดูนะครับในวันนี้นะฮะมันผู้ทำผิดเนี่ยตอนนั้นอายุต่างกันมันก็เลยขึ้นคนละศาล5 คนก่อนหน้านี้ไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้2 คนนี้ตอนที่ทำผิดเนี่ยอายุ
17นะฮะก็ขึ้นศาลเยาวชนเป็นเยาวชนนะฮะท่านผู้ชมฮะก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่นายชาญวิทย์เกษตรศิรินะครับอดีตอธิการบดีธรรมศาสตร์ได้แสดงความเห็นเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องการเล่าเรียนวิชาประวัติศาสตร์ในปัจจุบันนะครับก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็ตำหนินะครับการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ในปัจจุบันนี้นะครับนายชาญวิทย์บอกว่ามีแต่สอนให้ท่องจำชื่อนะมีแต่สอนถ้าให้ท่องจำปีพศนะครับประมาณนั้นไม่ได้ให้ปลูกฝังให้เด็กมีทัศนคติหรือว่าฝึกคิดอะไรเลยวิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาท่องจำนะครับ Facebook ของอาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ท่านก็ได้เผยแพร่ข้อคิดเห็นของศาสตราจารย์กิตติคุณดร.ปิยนาถบุญนาคประธานสำนักธรรมศาสตร์และการเมืองราชบัณฑิตยสถานนะครับราชบัณฑิตยสภาสาขาวิชาประวัติศาสตร์ที่ได้แสดงทัศนะต่อความคิดเห็นเกี่ยวกับการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์นะฮะของนายชาญวิทย์นะครับศาสตราจารย์กิตติคุณดร.ปิยนาถบอกว่าอังคารที่4มิถุนายนรายการท็อปข่าวเที่ยงซึ่งเป็นอีกรายการหนึ่งที่ดิฉันชอบดูช่วงที่ไม่ติดประชุมดิฉันค่อนข้างไม่สบายใจเมื่อเห็นโพสต์เกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ที่ท่านอาจารย์อาวุโสทางด้านประวัติศาสตร์คือดร.ชาญวิทย์เกษตรศิริผู้มีชื่อเสียงและเป็นท่านหนึ่งที่ได้แสดงน้ำใจกับดิฉันอย่างมากโดยเฉพาะคราวที่ดิฉันเป็นประธานจัดประชุมนานาชาตินักประวัติศาสตร์แห่งเอเชียครั้งที่14ที่จัดเป็นครั้งที่2ในประเทศไทยหลังจากการจัดครั้งแรกเมื่อกว่า20ปีก่อนซึ่งดิฉันยังประทับใจอยู่เสมอเมื่อมีการนำข้อเขียน The Subject of History in Thailand ของอาจารย์มานำเสนอในรายการนี้ดิฉันก็ไม่สบายใจและในฐานะที่ดิฉันได้รับการสอนอบรมให้เรียนรู้และตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของประวัติศาสตร์ไทยมาตั้งแต่ในครอบครัวคุณพ่อซึ่งเป็นคนรถไฟที่สอนให้ดิฉันตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณของบุรพมหากษัตริย์และพระคุณของบรรพบุรุษเสริมโดยคุณแม่ท่านทั้งสองสอนให้ดิฉันรู้รักกตัญญูต่อแผ่นดินเกิดเมื่อศึกษาตลอดระดับชั้นประถมมัธยมที่โรงเรียนเขมาสิริอนุสรณ์และต่อด้วยการศึกษาป.ตรีและป.โทวิชาประวัติศาสตร์ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาได้เรียนรู้ระเบียบวิธีการศึกษาวิจัยทางประวัติศาสตร์ควบคู่การศึกษาเนื้อหาประวัติศาสตร์ทั้งไทยและสากลรวมทั้งโบราณคดีและต่อมาเมื่อได้ทำวิทยานิพนธ์และทำวิจัยอีกหลายเรื่องได้อ่านและจับต้องเอกสารร่วมสมัยที่ศึกษาซึ่งถือเป็นหลักฐานชั้นต้นทางประวัติศาสตร์อันมีคุณค่าทั้งตัวเอกสารเองและเนื้อหาในเอกสารจนมาถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วได้นำองค์ความรู้ทางประวัติศาสตร์ที่บุพการีบรรพบุรุษและบูรพาจารย์มอบให้มาสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณประโยชน์ให้แก่ตนเองครอบครัวและสังคมโดยรวมดิฉันยินดีและภาคภูมิใจที่ได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ในประเทศไทยและได้รับสิ่งดีงามหลายอย่างจากวิชาประวัติศาสตร์เสมอมาดิฉันจึงไม่เห็นด้วยต่อข้อความของท่านอาจารย์ดร.ชาญวิทย์ที่ว่าวิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่ค่อนข้างน่าเบื่อหน่ายในเมืองไทยไม่ค่อยมีคนอยากจะเรียนกันมากนักจนตลอดบทความดิฉันเห็นด้วยกับ3พิธีกรในรายการท็อปข่าวเที่ยงโดยเฉพาะในประเด็นที่พอสรุปได้ว่าประเด็นที่เป็นแง่ลบของวิชาประวัติศาสตร์จากบทความข้างต้นไม่ใช่อยู่ที่ตัววิชาประวัติศาสตร์แต่อยู่ที่ตัวผู้สอนหรือถ่ายทอดวิชาและเนื้อหาประวัติศาสตร์มากกว่าซึ่งดิฉันขอเสริมว่าผู้ที่ศึกษาผู้สอนหรือผู้ถ่ายทอดประวัติศาสตร์ต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวังผ่านการพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบวิเคราะห์สังเคราะห์นำเสนอเรื่องราวอย่างต่อเนื่องด้วยเหตุผลอันมีหลักฐานที่เชื่อถือได้และอ้างอิงได้อย่างรอบด้านรองรับโดยปราศจากอคติหรือให้มีอคติน้อยที่สุดวิชาประวัติศาสตร์จึงเป็นวิชาที่มีคุณค่ามีความสำคัญทำให้ผู้ศึกษามีเหตุผลรอบคอบรู้จักตนเองและรากเหง้าของตนตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของสถาบันหลักของชาติขณะเดียวกันที่รู้จักผู้อื่นด้วยในลักษณะรู้เขารู้เราซึ่งย่อมเป็นผลดีกับผู้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในแนวทางที่ถูกต้องตามหลักวิชาการดิฉันเพียงต้องการแสดงความคิดเห็นทางวิชาการให้ปรากฏเป็นอีกแนวทางหนึ่งนายคนนี้ฮะดร.ชาญวิทย์บอกว่าวิชาประวัติศาสตร์น่าเบื่อสอนให้แต่จำชื่อพระมหากษัตริย์ครองราชย์ปีไหนทรงทำยุทธหัตถีปีไหนอะไรประมาณนั้นให้จำแต่ชื่อกับปีพศนะฮะความจริงอาจารย์แล้วก็ศาสตราจารย์
ปิยนาถท่านก็บอกว่า ก็เห็นด้วยกับรายการท็อปข่าวเที่ยงที่บอกว่าอยู่ที่ตัวคนสอนนะอยู่ที่ตัวคนสอนหรือว่าตัวคนที่ถ่ายทอดให้กับเด็กๆนักเรียนนักศึกษามากกว่าว่าสอนแบบนั้นหรือเปล่าสอนให้ท่องจำหรือเปล่าหรือว่าสอนให้รู้จักคิดใช่ไหมฮะถ้ามันเบื่อถ้ามันน่าเบื่อหน่ายจริงสอนให้แต่ท่องจำนะฮะผมว่าปัจจุบันนี้ไม่มีนักประวัติศาสตร์รุ่นใหม่แล้วฮะคุณชาญวิทย์ทุกวันนี้มีนักประวัติศาสตร์หนุ่มสาวรุ่นใหม่เยอะแยะนะคุณชาญวิทย์ลองไปเปิดดู YouTube นะฮะและหาดูนะจะเจอนักประวัติศาสตร์หนุ่มๆสาวๆอายุ20กว่า30ต้นๆเขาทำ YouTube ก็เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มียอดวิวบางคนเนี่ยหลายล้านคนนะฮะเป็นเด็กสาวก็มีนะฮะแล้วก็พูดจาในมุมมองของประวัติศาสตร์ในมุมมองของเขาซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องของการท่องจำปีพศเลยนะฮะเขาเพียงแต่สงสัยว่าชีวิตความเป็นอยู่ในสมัยนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะหรืออย่างคุณเห็นชัดๆก็คือคุณรอมแพงนักเขียนเรื่องบุพเพสันนิวาสหรือว่าพรหมลิขิตนะฮะแล้วก็ยังมีอีกมากมายนะฮะแต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกว่ามันต้องมีการกล่าวถึงนะวิชาประวัติศาสตร์มันเป็นเรื่องในอดีตไงเราก็ต้องกล่าวถึงว่าในสมัยนั้นปีพศนี้ของรัชสมัยนี้นะฮะบ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมมันก็ต้องมีเพื่อจะได้ให้รู้ว่าโอ้โหบ้านเมืองของเราเนี่ยมีพระมหากษัตริย์ซึ่งสามารถคำนวณการเกิดสุริยุปราคาได้นะตั้งแต่สมัยปีพศ2411แล้วใช่ไหม150กว่าปีแล้วอ่ะ2411เราก็ต้องบอกปีพศเพราะให้รู้ว่าเรามีพระมหากษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถคำนวณการเกิดสุริยุปราคาได้และคำนวณล่วงหน้าตั้งแต่ปีพศ2409นะล่วงหน้า2ปีนะว่าอีก2ปีเนี่ยจะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงดูได้ที่สยามที่ตำบลไหนหมู่บ้านไหนด้วยนะแล้วก็เกิดขึ้นจริงต้องเกิดขึ้นจริงแน่เพราะว่าท่านแบบคือรัชกาลที่4ท่านมั่นใจมากแล้วก็ทรงเชิญทูตานุทูตต่างๆมากมายเชิญแขกต่างประเทศมาเพียบมารอดูอ่ะถ้าไม่เกิดอ่ะใช่ไหมฮะถ้าไม่เกิดจะเป็นยังไงใช่ไหมมันก็อดไม่ได้ที่ต้องพูดถึงปีพศไงครับใช่ไหมการเลิกทาสการเกิดถนนสายแรกนะมันก็ต้องพูดถึงแต่ไม่ได้แบบโอ้โหท่องจำเอาเป็นเอาตายแต่ต้องรู้ว่าสตอรี่เนื้อหาตอนนั้นมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงใช่ไหมฮะเรามีธงชาติของเราเนี่ยธงช้างเผือกเนี่ยมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก่อนจะมีธงช้างเผือกมีธงไหมมีธงหรือเปล่ามีแล้วมันเป็นยังไงอันนี้คือพระพลาที่ในหลวงรัชกาลที่4นะทรงโปรดให้สร้างขึ้นเพื่อให้บรรดาแขกที่มาจากสิงคโปร์มาจากอังกฤษมาจากฝรั่งเศสมาดูสุริยุปราคาที่ที่ว่ากอประจวบคีรีขันธ์ท่านผู้ชมฮะยังเป็นป่าอยู่เลยอ่ะนี่หันหน้าออกทะเลนะหันหน้าออกทะเลนะทุกวันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่หนึ่งนะเห็นไหมฮะคือคนเรามัน